บัดนี้นะสวัสดีพี่น้องท้องถิ่นดินสยามละคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีแนวตอกมา2,500โลกาสิหอนหุ่มซุมมนุษย์โลกไต่ปานไฟไม่ว่าจีเผาองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสส่องสรยานไผผู้ทำบุญทานจังสมเย็นดอกหายหอนฝูงหมู่เจ้านี้ก่อนเจ้าบริษัทศพทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่นบอกไว้ให้ใจตั้งว่าต่อบุญบอนบอดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลนี้บอนอยู่ดีกินดีสิห่างนี้บ่ได้เวรเกิดเป็นคนมาแล้วแสนสิดีนอพ่อใหญ่ย้อนว่าบุญทำไว้ได้เที่ยวใส่ว่าทรงตามข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินให้มีศีลมีทานอยู่สบายกับพ่อแล้วนะแนวสิไปทั้งหน้าคือศีลทานภาวนาเพิ่นว่าบุญอันยิ่งใหญ่บ่มีขายขันอยากได้ทำสร้างว่าก็เอาคือมื้อนี้ฝูงหมู่เจ้ามาร่วมกระทำทานมาในงานกะหวังบุญมีต่อทุนไปเมืองฟ้าฝูงเข้าป่าหน้าน้ำก็มีตามกันบ่จายตายไปจากแม่นไผน้อสิได้อย่าเพียงไว้ว่าคักลายคันแม่นหามาได้ใส่ไปนำเนท่านน้ำผลของกรรมสินำสู่ส่วนดีไปภายหน้าคันเจ้ามาถึงแล้วอย่ายืนยืนไปทางใหม่ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำแต่กะส่วนบุญคำว่าบุญบุญนั้นบ่มีไปปันแบ่งน้ำอยู่แองคันเจ้ากินจังสีอิ่มทองค่าของท่าผู้อื่นได้ยับเข้ามาไกลไก่ไม่โกโฟนประกาศทรงใจประสงค์ต่อตั้งกับแม่นท่านน้อยให้คอยลิ้มบุญบ่เต็มมือนี้มือไม่ให้คอยเสริมเติมกันไปกันมาส่วนพลาสิหลายล้นผลบุญเฮาที่ทำสร้างสิเป็นหนทางนั้นสิส่งขึ้นสวรรค์นอกคงน้องไปเน่าห้องอยู่วิมานนันทดามสานทาโยโยน้อ